กูดไปตรงนี้อยู่ปะเนี่ยอะไรกันรถเยอะได้ไงเฮียล็อกไว้ผมมีกุญแจให้ตำรวจมางัดเลยเวนโอ้ดีกว่าคนเลย เฮียจีบกันวะเห็นดูดิจีบกันเฮียจีบกันเอาเลยเอาเลยนัวเนี้ยนัวมากนัวมากนัวกันมาก จีบกันดูดิ นัวสุด จีบกันดูดิจีบกัน เฮ้ย ที่รักจ๋าอย่าที่รักจ๋าอย่า ดูดิจีบกันเฮียดูดิ ที่รักอย่าไปทำให้หลงที่รัก พี่ช อ ม ย่า พูสู้ๆพี่ชมพูสู้ๆครับ ที่รักจ๋าอย่าไปทำให้หลง เสียงอะไรวะเนี่ยผิดคน อุ้ยเสียงสลับ ไม่ ว่ะ เก็บดีกว่า โอ้ยกูโดนด้วย คิงคองอารวาสอ่ะ เอาเลย ที่รัก เอา จ๋า เลย อย่าไปทำให้หลงมันจ้า เฮ้ย แล้วโอ้ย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  ตายความรักทำให้คนตายจริง ที่รักจ๋าอย่าไปทำให้หลงมันจ้าโอ้โหความเขาเมา อ้าว ไปส่องด้วย ไม่รอด แม่ง ไม่ร เรา อด เป็นอย่างนี้จริงอ่ะ อย่ายุ่งฟูอย่ายุ่ง ความเขา เมีย เมา เมีย โอ้โห ๆไปส่งเลย การ ที่รักจ๋าอย่าไปทำให้หลงมันจ้า ยังไม่อยากอุ้มไอ้ฟูอุ้มดิ เอ้ยเจ๊อุ้มไปแล้วเจ๊อุ้มไปดี ไม่ทันเลยชมพูไปตัดมือทิ้งซะ พี่ชมพูลงอุ้มเลย ซ่อมรถด้วย รถด้วยเฉินเขาขี่รถชมพู ไอ้ฟู เนี่ย ไปเร็วๆเลย คืออะไรเหรอ ขับรถชนกำแพงพังเลย จะ น่ะ ไปไง ไอ้หลงไม่ตั้งใจมั้ง มันตั้งใจ ตั้งใจ ขับชนกำแพงขนาดนั้นแม่งถอยแล้วชนถอยแล้วชน ไม่ เรี ตั้ ย ง ก ใจ ว่าไม่ ไม่ ตั้ ตั้ ง ง ใจ ใจ ก็บอกว่ามัน ยัง ตั้ เป็นรถ ง ที่ ใจ คิวไหม มันแปะแผล เพราะว่าแวมแก่ด้วย โอ้ยไม่เป็นไรนะจ๊ะที่รัก มันคือเรื่องจริงไงซอ ขึ้นรถ โอ้ย มันไม่ได้ว่ามันไม่ได้ว่า จ้าใช่ถ้ามันด่าว่าไอ้สวยเนี่ยอย่าโมโหตายหาเลย มาเจ๊ไปเจ๊ไป เขาหน้าเหมือนคิงคองเลยยังไม่พูดเลย เอาหน้าเป็นไร แต่เห่า เฮ้ย ได้ เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง เดี๋ยวไปส่งครับเดี๋ยวไปส่งครับ เอาวางเลยก็ได้เอาเลยก็ได้ เดี๋ยวหมอไปเองเอา แผล ดูไว้เลยที่คนเอา จ๋าตอนแรกกำลังจะไปแวะไปหาลุงแต่ไม่ เขาเป็นไรครับ ต่อยกันนะคะ โอเคครับ ไม่ครับคุณหมอมีคนอยากเอาไปส่งป่ะครับ ไม่แล้วชมพูต้องไปนอนเตียงโรงพยาบาลเลยเหรอ ก็ไปนอนเตียงข้างๆกันน่ะ ใช่เจ๊ไม่ก็เตียงเดียวกันก็ได้เจ๊ มึงนี่นะอยากไปคนแร เฮ้ กไปนอนเป็นเพื่อน ก็หยอกเล่นก็หยอกเล่นผมก็หยอกเล่นก็หยอกเล่นก็หยอกเล่น พี่ชมพูครับผมขอโทษสำหรับมาเขา ไม่ต้องเอามึงอ่ะ อะไรสงสารเนาะ โดนยึดโทรศัพท์ โดนปล้นโทรศัพท์เลยเนี่ย ไม่น่ายูฟังเฮียหลงเลยวะ นี่มึงโดนปล้นโทรศัพท์เลยเด็กเวร ใช่ครับผม ใครปล้น ไม่ได้ปวดแล้วผมฝากเขาแล้วไปใครอ่ะ เขาอะไรไม่คืนมึงแล้ว ไม่เขาจะคืนผมแหละแต่ว่าผมเจอเฮียหลงก็เลยยูฟังเฮียหลง เอาไอ้เวรอะไรเอ้ย น่าจะเขาไม่พอใจนิดนึงต้องไปตามทวงคืน เฮียมีอะไรอัปเดตไหมเรื่องอาจูนอ่ะ อ๋ออาจูเหรออัปเดตให้ฟังก็คือว่าล่าสุดมาในนี่นะมันออกตำรวจแล้ว ใช่เหรอ ใช่แล้วมันก็ดักตีเฮียมากวนตีนด้ เฮ้ วย ยแต่ว่าเฮียนันตีมันได้ก่อนนะโชคดีไปบอกคุยข้างบนกันเร็ว จูใจถึงขนาดนั้นเลยเหรอ นึกว่าป๊อต ขึ้นไปข้างบนกันเร็วขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวคนอื่นได้ยินเดี๋ยวอะไรนะอะไรโดนอะไรจ้าไม่มันไม่ได้ป๊อตหรอกมันก็ไอ้นี่แหละตอนแรกมันขอคุยกับเฮียตัวต่อตัว อ๋อฮะ ใช่เสร็จปุ๊บมันกวนตีนมันด่าเฮียเยอะเฮียก็เลยควักมีดแทงแม่งเลย อ้าว ใช่แต่มันกวนตีนนะระหว่างที่เฮียควักมันล้อหลอกเฮียแต่มันวิ่งจะอุ้มเฮียไม่ได้จะอุ้มมันจะอุ้มเฮีย จริงเหรอ เฮ้ยคนดูอย่าไปโถมเขาสิไอ้เวนเอ้ย มอดไหม มอดจ้ะเฮียจับมันได้แล้วก็ปล้นรถมันมาคันหนึ่งแต่กำลังจะเอาเงินแต่ว่ามันไม่มีเงินเฮียก็เลยว่ามันโกหกหรือเปล่ามันไม่มีเงินได้ไงกำลังจะให้มันถ่าย ATM แล้วไฟมันก็ดับ อืม เฮ้ยคนดูอย่าไปโถมเขาครับอย่าไปโถมเขาคนดูโนอย่าไปโถมครับขอร้องอย่าไปโถมเขา ตีแวนด้วย ใช่เหรอ เหมือนแผนเขาน่ะ มันหน้ามืดแล้วเหรอ ไม่เหมือนเขาจะตีแบบว่า เพื่ออะไรอ่ะแบบไม่ได้คุยรายละเอียดว่าเพื่ออะไรแต่รู้ไว้ว่าเขาจะให้คนในแก๊งผู้หญิงอ่ะ ตีแวมเหมือนแบบสร้างสถานการณ์อ่ะ ใช่เหรอ ใช่ มันแสบเกินไปแล้ว ใช่แวมว่าเขาร้ายจริงจังแล้วแหละ ไม่เราจะล่าสุดตอนนี้เฮียจับมันได้แล้ว แต่แค่ว่ามันไฟดับพอดี ก็เลยรอมันต้องรอมันเข้ามาใหม่นะ เ
แล้วเขาออกจากตำรวจกี่คนนะคะ ได้ข่าวว่ามีอาจูออกแล้วก็คนชื่อบาลีนก็ออก แล้วเขามี คน แก๊ง ชื่อ เล บาย ลี นะ นก็เป็นตำรวจยังไม่มีแก๊งนะ แต่เห็นว่ามันมีอาวุธอ่ะกับพวกบาลีนอ่ะน่าจะอย่างนั้นนะเพราะบิลลี่ไปเจอมาคนชื่อบาลีนกับอาจูยืนคุยกันอยู่ไปแอบคุยกัน อย่าไปโถมเขาครับคนดูอย่าไปว่าเขาครับ เอา อย่า แน่ ว่าเขา สงสัยเนี่ย ใช่ไปเร็วแล้วตอนนี้ตำรวจกำลังล่าตัวเฮอยู่เหมือนกัน เอ๊ะทำไม พอดีเขาเห็นตอนเฮียอุ้มอาจูนะขับรถแล้วสวนกันพอดี กรรม แต่หนีไปได้พอดี แล้วคือเขาลงออกจากตำรวจเลยเหรอเนี่ย ใช่ออกจากตำรวจเลย เขาบ้าไปแล้วแน่ๆเลย นี่ก็ว่ามันบ้าไปแล้ว หน้ามืดตามัว ใช่ใจเย็นคนดูอย่าไปโถมเขาครับอย่าไปโถมเขามา เจ๊ ทำสต เจ๊ อรี่สนุก เฮี ๆ ย เด้อ สวัสดี อ้าวฮาชิ อยู่ไหนน่ะ สวัสดีค่ะเยอะ วันนี้เป็นพระเลยเวน โอ้โห ไปกูเป็น ไม่ พระ เห็น สง หรอ ฆ์เลย คิดถึงฟูดฟูด พอแล้วฮาชิเอ้ยลุกเถอะพอแล้ว อ่ะ เฮียที่เขาวงนอนนะครับ เฮ้ยมึงฝากดีนะเอาสัก เฮ้ย ที นี่ไงมึงได้นอนโรงพยาบาลแล้วน่ะ เอาเกินไปผมสู้ ใจเย็นใจเย็นคนดูไม่ ไม่ ได้ เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ได้คนดูแล้วยังอินเลยผมเลยว่าอยากไปโถมอะไรกันพยายามทำสตอรี่บทบาทของเขาให้มันส นี่ ม ใคร บท เนี่ย ที่ ที่ดำเหรอ จริงๆครับอย่าไปโถมเขาเลยจริงๆ รู้ นะ เรื่องเหรอ ไม่เฮียบุญเรือง ตัวแม่งข่าวสัตว์ ไม่ได้ครับคุณหมอ คน ดำข ส นาด วย นี้เฮียบอ ตั ก วมัน ข่าวได้ไหม ดำปีบอกมันขาว เอฟซีคุณหมอ ตัวมันขาว ตัวมันดำปี ที่ร้องเพลงที่แอร์คาราบาวปะเนี่ยคนนี้เอ้ยวัน ได้หมด นี้ อะ เอฟซี ปล่อย บิ ข ว องเลยดิ จกใช่ปะ ปล่อยของหรือจก ได้หมดอะ ใครขาวะ เอาไงดีจกไหม มีกฎใหม่มาบอก ว่ามา ว่าไป เป็นเคสกรณีศึกษานะเมื่อกี้โดนกันมา อ่าฮะ เลือก ว่าไป มอไซค์ที่ใช้ในการทำงานด ครับ ำโดนพาว ใช่ ถ้าเกิดจอดไว้อะเหรอ ใช่ พาว โด ทั น น เผา ที เท่าทันทีใช่ครับ หมายถึงว่าถ้าจอดไว้เขาจะพาวเหรอ ไม่หมายถึงถ้าโดนจับแล้วมอเตอร์ไซค์ที่ขับอะ อ๋อ แต่ ไม่ ถ้า เงิน เนี่ย แล้วเขาก็ยังไม่ประกาศสักทีนะ ใช่เขาไม่ประกาศโทนี่ ผ ขี่ มโด คั น น ยึด ข โท อง ร โท ศัพท์ นี่เอง ก็คือพาวเพราะเป็นรถเราเอง แต่ถ้าเกิดชนเอา เจ๊ชมพู เฉินเอา เออ โท ดี นี่ แล้วล่ะ ไป เขาก็จะมาสาวที่โทนี่อีก พวกนี้ ว่า ฟังเฮียหลงแล้วเขาไม่ ให้ คืนเลย เฉินยืมรถหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเหมือนที่เฉินเคย มึงไปให้ โดน มัน ถาม ทำไม เรื่องร ล่ะ ถอะ รถใครอะ มาเขาพาผมไปขายยาแล้ว ก็แจ้ง เขาบ ไม่ อก ได้ เอาโทร แจ้ง ศั ร พท์ ถ พัก หาย ไว้ ได้เหมือนเดิมก็เคส ใช่ เดิม แจ้ง เล ร ย ถหายได้ ก็ไปเอาคืนสิ แต่ถ้าเกิดว่าไม่แจ้ง เขาบอกว่า ก็อย่าโดนก็จะโดน นี่ อย่างเงี้ย จะเบิกรถนะ เออเจ้เมื่อวานโดนอันนี้เขาหา เฉินเมียมาหา ขโมยรถอะ เจอกันแล้วเพื่อน ขโมยรถ เฮียหลงทำไมกลับมาคนเดียววะน่ะ คุณนวดไป แล้ว แล้ว ใช้ นะ รถอะไร ใช้ ก็ ม ไม่ อเตอร์ไซค์นี่แหละแต่ ก็ขโมยรถแล้วพอก็นั่นไง ไอ้ชมพูอะ ก็ขโมยรถใช่ไหม เรื่องของเขาสิ แล้วเรา เรื่ ก็ อง ไป ของ แจ้ง ผม ตำรวจไว้แล้วพอ เดี๋ โด ยวน ก่ จั อบ นมีเลิก แล้ว กัน ก็ย ต้ ก อง ค เกลียด ดี กันขนาดนั้น ไม่ เชีย เอา วหรือ ไม่เอาความทำไม อ่ะถ้าสมมติฮาชิเอารถ แต่ โท เมื่อกี้ นี่ไปขายยา ทำไมผม ครับ โดนจับแต่โทนี่ ก็ แจ้ รู้ งคาวว่าว ว่ารถ แก่ หายไว้ อ่า เอานายหลงมึง ฮาชิ พู ก็ ควม จะโดนคดีขโมยรถไปด้วย ไม่โดน ใช่ ก็ผมบอกไม่เอาความ ก็เปิดหน้ากากสิ อ๋อใช่เหรอได้ด้วยเหรอแบบ ใช่ เนี้ย ต้องบอกว่าไม่เอาความ ว่าความจริงมันถึงไม่ตาย อืม หมอครับ ตรงนี้จอดได้ไหม แต่ถ้าเป็นเจ้าของเองก็พาวเลย เหลืออายุเท่าไหร่ ฉีดโบท็อกซ์บ้างนะ ไม่ฉีดว่าไม่ใช้สารพวกนั้นน่ะ เรี ฉี ย ด บร้อย เจ๊ชมพูคุณดี ไม่ได้แล้วเมียกูเนื้อยุ่ยหมดแล้วห้ามฉีด ฉีดฟอร์มาลีนอย่างเดียวน่ะ นี่ก็เล่นกับเขาด้วย อะไรน้องแดง โอ้เขาโทรศัพท์ไป ไม่ต้อง คุณน เอา วดไปแล้วนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไร โดนดูเลย ครับ พูดมาเขาไม่เป็นไงวะไอ้เฉิน กับขออภัย อะไรนะเพื่อน พูดมาไม่เป็นไงวะ อะไร เขา นะ เรียกว่า เพื่อน ก็เปิดวงหนึ่งนี่ อีเว้ย ชัดเจน เขาด่ามึงไงหลงเขาบอกว่ามึงควายเปิดวงหนึ่งไม่เป็นเหรอไอ้โง่ ก็ไอเวน กูว่ามึงอ่ะกูว่ามึงแล้วแหละ โทษโทษ โอ้ยแบบง่วงมากเลยมีอะไรตื่นเต้นไหมนะ มี คุณว่าไปแล้วนะ จับปูนกันโอ้ยไปแล้วเหรอ ครับผม โอเค แต่ฝก เราไปลุม อ้ ถ นี่ ล่ม ไว้ จก ให้ผ ปูนกันดีกว่า เนี่ยติดเยอะไหมเฮ้ยถึงก่อนจบปูนติดกี่นาทีอะใครรู้บ้าง ไม่เราไปจกกันเยอะๆสิเราไปจกกันเยอะ เดี๋ แต่ ยว ไม่ ทำใจ ค่อย ไว้ก่ โด อน นจับ ไม่ อ๋อ ทีนี้วิธีใหม่แล้วใช้จกแล้ว เลขอะไร โอนถ่ายไปที่คนคนเดียว 35ครับ เลขอะไร 35ครับเย็นเราไปคุยกันได้ไม่ใช่ สงสารว่ะ เจ๊กระโดดซะด้วย ถามดี เจ๊เด็กมันกลัว ถาม เจ๊เด็ก ดี มั แล้ว น แหละ ก ช ลัว มพูจ๋า ๆ ไม่หนูถามว่าเลขอะไร ขอบคุณมากครับผมพี่ชมพู แต่ถ้ามึงพูดอะไรไม่เข้าหูกูอย่างนี้ทองแดง ใจเย็นคนดูไม่นี่นะครับ ไม่โถมเด้ อย่าไป ไม่ กลัวทองแดง ใช่เราต้องไม่กลัว มันแค่เสียงอ่ะมี ใช่ แค่เสียง โถ อะ มเป็ ไม่ นไง ได้ บ้าง มีอะไรหรอก เกิดอะไรขึ้น ใช่ ก็สงสัยจะทองแดง บินแบนเลย
ทำไมอะเกิดอะไร พี่แบง ขึ้น ค์คุยกับอาจูหน่อย นายครับจูว่าไงเกิดอะไรขึ้น ไม่จะอยู่แต่พี่มันเหนื่อยอ่ะแต่ผ เฮ้ ม ย แค่ทำสตอรี่มันจบตรงนี้ว่าโอเคพี่ อย่าไป ด้ ซีเรียสดิบางทีคนดูมันอย่างเงี้ยแหละอย่าไปซีเรียสอย่าไปสนใจครับเพราะว่าพี่พยายามบอกคนดูแล้วว่าเฮ้ยเราพยายามทำสตอรี่ของเรา เราก็มีสตอรี่ส่วนข ทั้ อง ง หลั เรา ง ถูก ไม ไหม ค์ทั้งหน้าไมค์เลยพี่ผมเมื่อกี้คือไฟดับไปมันมีข้อความเสริมตัวเข้ามาทางนีโม่ไงเยอะมากพี่แบบมึงเล่นอะไรของมึงโง่บ้างปัญญาอ่อนคือแบบ เวรกรรม มันมีแต่แชทลบๆที่มันโถมเข้ามาพี่มันรู้สึกแบบเหนื่อยมากขนาดนั้นแล้วจุดประสงค์ของการที่ผมได้โดเนทมาคือเอาไปบริจาคให้พี่ผมไม่ได้คิดว่าจะมาไกลถึงขนาดนี้ด้วยเหมือนกัน ครับ อ๋ออยากย้อนกลับสตอรี่ไปเป็นตำรวจจับยางโง่ๆแค่นั้นน่ะ เอานายคิดมากดิ เอาจริงๆอาจูกล้ามาเล่นนะถือว่าสุดยอดแล้วนะ ใช่ มัน ครับ ไม่ได้ ใช่ มีแค่ ใช่ คนด่า คือคนชมก็มีว่าแบบ ใช่ เขาขอบ ใช่ คุณนะที่แบบมาเล่นด้วยอะไร ก็เล เงี้ ย ย ว่าจูเล่นดีนะผมก็บอกอยู่ว่าจูเล่นดีนะจูก็เล่นตาม ใช่ โลของอาจูผมว่าดีนะจูเป็นคนที่ผมว่านอกบทบาทน้อยสุดแล้วอะ ไม่งั้นพี่แบงก์ก็เหงาอะถ้าไม่มีอาจูอะลอง ใช่ คิดดูดิ ถูกครับ ตอนที่แบ เห บ งา ไม่ แน่ อยู่ผมก็เหงาเหมือนกันบอกเลย บอกแล้วว่าเราเล่นตามสตอรี่เราไม่ได้เล่นตามคนดู ใช่ครับ เราแค่มาสตรีมให้เขาดูเฉย ใช่บางทีเราเล่น แค่นั้น ตาม เลย สตอรี่เราแน่นอนว่ามันต้องไม่ถูกใจใครหรือว่ามันจะต้องมีถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครอยู่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องปกติครับฉะนั้นพี่เลยบอกว่าบางทีเราสตรีมบางทีเราก็บางทีมันต้องแบบทำเป็นไม่เห็นไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เข้าใจนะเพราะว่าพี่มีพยายามบอกคนด้วยแล้วแต่บางทีโดนโถมโดนด่ามันแบบมันไม่ใช่เหตุผลน่ะที่เราแม่งสตรีมอยู่ต้องโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เข้าใจส่วนนั้นพี่เข้าใจ เมื่อกี้โหไฟดับผมก็พยายามมาแสดงความบริสุทธิ์แบบถ่ายรูปให้ดูแบบ ครับนั่นแหละ ดับจริงๆอ่ะคืออ อ่า ผมก็เปิด ใช่ คือผมพี่แบงค์ผมก็เปิดกล้องให้พี่ พี่ก็ถ่าย ผมจะไปดับ รู เบรกเกอร์ตัวเองตอนไหนวะ ถูกต้องครับ อะไรวะปวดหัวเลยเมื่อกี้ พี่ก็มีบอกคนดูไปแล้วครับว่าเราทำสตอรี่การสนุกเฮ้ยมันไม่ได้แบบว่ามีแบบว่าต้องมาด่ากันนอกเกมไม่ใช่นะเราก็ทำสตอรี่กันแค่ในเก ใช่ ม พี่ ส เอา นุ ซี ก แล้ กั วน นี่ดีอยู่แล้วปกติไม่มีอะไรพี่ ใช่ครับพี่ก็เลยบอกว่าอย่างนี้คนดูมันบางทีคนดูมันไม่เข้าใจไงบางทีมันอินเกินอ่ะ ๆใช่ เพราะอย่าว่าแต่จูเลยบางทีพี่ยังโดนด่าเลยทำอะไรไม่ถูกใจคนดูมันยังแบบ ใช่ เชี่ยพี่ ใช่ โง่จังวะทำแบบนี้ทำไมวะยังโง่วะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยว่าบาง อยา ที ก เรา หาจุดที่ แม่ง ไม่ได้จังเลย เราบางทีเราห้ามไม่ได้ครับเราห้ามไม่ได้ฉะนั้นเพราะว่ายิ่งพอเรายิ่งแบบว่าพอเราเล่นมีคนดูมากขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นเหตุผลอยู่แล้วที่ว่าบางคนเขาจะแบบเฮี้ยโง่ว่ะมึงทำอะไรไม่ถูกใจแบบว่าเฮี้ยมึงทำไมตรงนี้มึงโง่จังวะอะไรอย่างเงี้ยพี่เลยว่าบางทีอะเรามองตรงนั้นให้มันเป็นเรื่องสนุกไปเพราะว่ามันจะได้ตัดปัญหาเพื่อให้เราเล่นแล้วเราแฮปปี้ที่สุดเพราะขนาดตัวพี่เองพี่ยังโดนด่าเลยทำอะไรไม่ถูกใจเฮี้ยมึงโง่จังวะอย่างงี้มึงไม่โอเคว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่พี่เลยว่าเราทำสตอรี่มันมีคนชอบมีคนเกลียดอันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับจริงๆเพราะบางทีคนดูบางทีคนดูเขาก็มีคนที่วุฒิภาวะน้อยคนที่วุฒิภาวะเยอะมันก็มีครับมันก็มี นั่นแหละ แหม ตอนแรก ดู โดนถมตั้งแต่ที่ตอนเป็นตำรวจไงตอนแรกพี่พลเขาบอกว่าตอนเป็นตำรวจมันก็ทำสตอรี่ได้แต่ผมก็เลยมองว่ามันก็มีแชทบางส่วนที่มันพิมพ์ว่าเป็นตำรวจไม่แฟร์ BTPS มันอุ้มไม่ได้เลยตรงนี้โอเคผมก็คิดนะผมว่ามันคิดทุกข้อเลยนะก็คือว่าทำไงให้มันแฟร์ดีวะตอนแรกก็เสนอว่า ไม่ใช้อะไรของตำรวจเลยจะอุ้มก็อุ้มได้แต่คือพี่แบงค์มา4ผมมา1เนี่ยผมต้องยอมอันนี้มันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดมา2พี่แบงค์มา4ผมสู้ได้ ถูกต้อง 2 ต่อ 1 ใช่ถูกต้อง ซึ่งอันเนี้ยกฎผมว่าผมเป็นคนนึงที่กดแน่นมากในประเทศใช่ครับถูกต้องพี่ก็เลยว่าพี่เลยว่าจูเนี่ยเราเป็นคนที่เล่นนอกคาแรคเตอร์น้อยสุดแล้วจริงเพราะว่าพี่เจอมาหลายๆคนนะพี่ยังรู้สึกว่าเราแม่งเล่นสมบทบาทได้แบบโอเคเลยอ่ะพี่เลยว่าบางทีมันก็พูดยากอ่ะพี่เลยว่าอย่าไปซีเรียสแล้วกันมันก็พยายามแบบส่วนหนึ่งเราแม่งต้องสตรีมด้วยไงมันเป็นธรรมดาที่แม่งจะต้องแบบมีคนมาแบบเชี่ยมึงทำนี้ทำไมวะเฮ้ยทำนี้ทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วไงหรือแบบพอเราทำอะไรพลาดก็แบบโง่ว่ะทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย ใช่พี่เลยว่าบางทีมันอ่านมันก็กระทบแหละแต่บางทีเราแม่งก็ต้องคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราก็แบบเฮ้ยคิดแล้วว่าเราแบบเราทำดีที่สุดแล้วของสตอรี่เรานะครับพี่คิดว่าแบบนั้นน่าจะคิดแล้วมันน่าจะโอเคที่สุดอะ นี่ก็เลยแบบแล้วเมื่อกี้พอเห็นในซีเรื่องตำรวจทำงานด้วย ครับผม เหนื่อยหลายๆอย่าง เข้าใจเพราะพี่ก็ไก่ไว้แล้วแหละว่าเวลาใครมาทำสตอรี่กับพี่มันจะชอบมีอย่างเงี้ยมันจะชอบมีฟิลประมาณเนี้ยโดนกันตลอดประจำนิดนึงอะต้องมีนิดนึงอะ เยอะพี่เยอะไม่นิดนึงพี่เยอะ
อยากจะแคปให้อ่านจังเลยยอ ไม่เพราะว่า ผม เพราะ พยย จาก ไม่สน จาก ใจหรอ คนที่ฝั่งพี่บอกว่าเฮ้ยไม่ไอ้นี่นะไม่โอซีนะเพราะว่าทุกอย่างมันคือเรื่องที่เกิดในเกม เราจะไม่โอซีแบบว่าเฮ้ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยมีบอกก่อนแล้วว่าหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยจูเล่นดีพี่บอกว่าใช่จูเล่นดีครับเขาสมบทบาทในส่วนของเขา ติดต่อมอยพี่ก่อน โอเคครับพี่ก็เลยบอกว่าสู้ๆอย่าคิดมากครับอย่าคิดมากสู้ๆครับสู้ๆจริงๆค ถ้า รับ อยากถ สู้ มไปถมพี่แบงค์นู่น ๆใช่ถ้าเกิดจะด่าก็มาด่าผมมาแหละเพราะว่าผมไม่ผมชินแล้วไงมันก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วไงผมชินแล้วครับจริงๆผมชินแล้ว ผมพยายามอยู่พี่พยายามจะไม่หันไปอ่านแชทอ่ะคือผม มัน จะมีจอข้างๆ ถ้าใช้คำว่าจะไม่หันไปอ่านมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอสังเกตไหมว่าเวลาเราสตรีมเนี่ยคนชมเราอ่ะมันก็มีคนด่าเรามันก็มี ใช่ อย่างที่พี่บอกนะ แต่สังเกตไหมว่าเรามักจะอ่านไอ้คนที่ด่าเล็กๆ เพื่อว่าเราจะเอามาดูว่าเฮ้ยเราพลาดตรงไหนวะอยากเอามาปรับปรุงเข้าใจคำนี้ใช่ไหม ใช่ ครับ ผมก็ แต่ บอกพี่พลนะคือผมถามพี่พลก่อนว่าเอ้ยพี่พลถ้าเกิดอะไรมันเกินไปหรือมันดูไม่ดีอ่ะ พี่ได้ยิน เติ นะ ม พี่ เลยนะ เราพูดอยู่ในไอซีอยู่ว่าเฮ้ยเราพูดอยู่ว่าเจออะไรมันเกินไปบอกผมนะเฮ้ยอะไรผมพูดแล้วมันดูไม่ดีบอกผมนะอะไรอย่างงี้พี่ได้ยินอยู่ ใช่ พี่ก็เลยบอกว่า พยายามเซฟตัวเองด้วยแหละ ใช่ครับพี่ก็เลยบอกว่าอย่างที่เราทำมันถูกต้องแล้วครับมันถูกต้องแล้วแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าให้คน10 คนคิดแบบเดียวกันหมดเข้าใจคำนี้ไหมมันเอามันทำให้คน10 คนคิดแบบเดียวกันหมดไม่ได้เพราะว่าแล้วส่วนหนึ่งบางทีเราอ่านเนี่ยเราก็จะอ่านข้อที่เขาบอกว่าเราไม่ดี เพื่อว่าเราจะได้เอามาปรับปรุงไงพี่ก็เข้าใจไอ้ตรงนั้นพี่เข้าใจ แต่แค่ว่าเราจะอ่านและเก็บมาคิดทุกอันมันเป็นไปไม่ได้เพ พ ราะ ยายาม ว่า อยู่พี่พยายามอยู่ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเราเองทำถูกหรือทำผิดเข้าใจคำนี้ไหมครับเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเองทำถูกหรือทำผิดฉะนั้น มันจะเก็บมาคิดมันก็ไม่แปลกแต่จะให้มาเก็บมาคิดทุกอันมันจะทำให้ตัวเราเองหมดกำลังใจนะอันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงเลยจริงๆจากใจเลย โอเค พี่ พี่ เลยบอกว่าบางอันเราอ่านแล้วเรารู้สึกเฮ้ยเหี้ยหรือว่าเราทำแบบนี้ไม่ถูกวะอันนี้มาปรึกษาพี่ได้เลยมาปรึกษาพี่ปรึกษาทุกคนที่แบบเขาเป็นสตรีมเมอร์ได้หมดเลยเพราะว่าพวกคนที่เขาเป็นสตรีมเมอร์เขาก็จะให้คำตอบเราได้ว่าเฮ้ยอันนี้มึงทำผิดนะเฮ้ยเหลือนี้เราไม่ได้ทำผิดนี่เราจะไปแคร์ทำไม ผมจะพยายามแบบไม่ให้มันดูแย่น้อยที่สุดอ่ะ เข้าใจครับเข้าใจ แย่น้อยที่สุด เข้าใจ อะไร ค ที่ รับ มันผิดมันก็ตรงนั้นได้เลยพี่มันก็บอกเลยเฮ้ยมันไม่ใช่นะไม่ได้นะโอ ใช่ เค แล้วก็อย่างที่บอกว่านี่เราไม่ได้ทำอะไรผิดถูกไหมมันไม่แปลกครับที่แบบคนดูเขาอยากจะด่าเพราะว่าอย่าลืมว่าบางทีเขาก็สนุกปากนะคนมันก็แบบเห็นแล้วขัดใจแบบไอ้เชี่ยมึงทำแบบนี้ทำไมวะแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราผิดนี่ถูกไหมมันทุกอย่างมันเป็นเนื้อเรื่องในเกมเราเป็นคนเล่นไม่แปลกที่เราจะต้องมีพลาดมีทำสำเร็จหรือทำพลาดถูกต้องไหม ครับพี่ ใช่ครับมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยฉะนั้นบอกว่าอย่าไปคิดมากยิ่งถ้าเกิดเราคิดจะสตรีมต่อหรือจะอะไรต่อเงี้ยพยายามอย่าไปท้อครับไอ้พวกนี้มันมีอยู่แล้วแล้วก็พี่ก็เข้าใจว่ามันท้อเพราะว่าแรกๆตอนที่พี่สตรีมแรกๆพี่ก็เป็นนะอ่านแล้วแบบเชื่ออะไรวะไอ้ที่ทำไมถึงต้องแบบโดนด่าแบบนี้วะแต่พอเรามาลองคิดให้มันเป็นแบบผมพี่จะพยายามคิดให้มันสนุกเสมอเวลาคนอื่นเขามาด่าเขาจะด่าไอ้ยังโง่จังวะเฮ้ยทำไมมึงทำแบบนี้มึงโง่จังวะพี่ก็บอกว่าพี่ก็บอกว่าก็จริงก็กูโง่ผมก็บอกพี่ก็บอกแต่แรกแล้วว่าผมโง่แต่คนดูผมเพราะอะไรเพราะว่าคุณดูผมว่าคุณชอบที่คุณสนุกแค่นั้นเองผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณสนุกคุณก็มาเอาความสนุกจากผมไปอยากด่าอะไรก็ด่าเพราะผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าโอเคบางอย่างผมก็ทำผมรู้สึกเลยที่มันโง่จริงว่ะที่ทำไปได้ไงวะกูอะไรอย่างเงี้ยแต่เราให้เรามองอะไรที่มันเป็นสนุกครับอย่าไปคิดมากใช่ครับอย่าไปคิดมากสู้ๆจริง ได้ระบายแล้วก็ดีขึ้นพี่ ๆครับผม ทำให้เต็มที่สตอรี่เราอ่ะ ใช่ เดินมาขนาดนี้ ที่ตอนไฟดับ ไป โค สุด ตร เล อึดอัด ย เลยทำอะไรไม่ได้แบบ ก็พยายามจะแบบแปลกับทุกคนนะแบบพยายามทำให้เห็นว่ามันดับจริงไม่ได้ ใช่เพราะพี่เห็นเราทักเฟซมาถ่ายรูปไปดูพี่ก็เห็นแล้วแหละว่ามันดับ ผ จ ม ริง ไม่ได้สนใจแบบไอ้ของไอ้เกมแล้วมันทำใหม่ได้ ค ข รั อบ งพวกเนี้ยคือถามว่าผมจะหนีทำไม ผมจะหนีตั้งแต่ที่เฮียมีจ่อ ถูกต้อง โดดหนี ใช่ ไปแล้ว ใช่ถูกต้องเองโดดหนีได้แล้วถูกต้อง ก็เลยบอกว่าบางทีมันเด็กมันพูดยากแต่สตอรี่จบก็น่าจะกลับเข้าตำรวจแล้วพี่ น่าจะมีสตอรี่น้อยเกินมันไม่รู้ดิผมคิดอะไรไม่ออกเลยนะมืดแล้วพี่ตอนนี้มึน จะ หมดแล้ว เข้าจริงเหรอออกมาแล้วนะ ไม่พี่แต่มันมีกฎหนึ่งอยู่ที่ว่าตำรวจมันออกได้1 ครั้งแล้วก็กลับเข้าได้1 ครั้ง แต่ครั้งเนี้ยคือผมกำลังจะมาคิดคอนเทนต์ใหม่ แต่ผมยังไม่ได้คุยกับพี่นะผม ครับ คิด ครับ เล่นว่า ครับ มันก็เป็นคอนเทนต์ที่เป็นตำรวจอีกอย่างแหละ อ่า แต่ก็คือมันจะลำบากนิดนึง แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ แต่
ผมไม่รู้พี่จะเล่น นั่น ไห แห ม ละครับไม่เป็นหรอกอะไรที่เราไม่ชัวร์ว่าเฮ้ยมันผิดกฎไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยถามโจเนี่ยถามแอดมินถามโจถามพี่ถามไอ้ดำได้หมดเลยว่าเฮ้ยอันนี้มันผิดไหมอันนี้มันถูกไหมเอ็งมีสิทธิ์ถามก่อนได้เลยเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะทำไปเนี่ยมันดีไหมหรือมันถูกไหมบางทีเราถามได้เลยครับไม่ต้องซีเรียสเลย ส่วนเรื่องคนดูด่าก็อย่าไปสนใจแค่นั้นแหละ ผมต้องผ่านไม่ได้พี่อะไร โอ้ไม่รอ ใช่ ด ครับสู้ ผม ๆ หนัก โดน พี่โจ ชมนะวันนี้ เหมือนตอน เอ้ย ที่ ไอ้พวกมีผมอะ เดท สั่งคนนู้นสั่งอันนี้มึงสอบไปลิ้นให้ผ่านก่อนดิ สั่งยังเลยฮะ พ่อ โอ้ มา สั่งเก่งยังเลย นั่นแหละอาจูสู้ๆ อย่างเนี้ยเราอยากมีสตอรี่ เราอยากทำอะไรที่แต่ว่ามองแล้วมันผิดกฎ โอเคมันทำไม่ได้มาคุยกับนายกสิ หรือบางที ปรึกษามาหารือกัน บางทีก็มาทำได้แต่ทำพลาดไปแล้วอย่างเงี้ย เรื่ อั อน ง นี้ บางเรื่อง โจ อะ อารมณ์มารวยให้ได้นะ เรื่อง มันไม่ บาง ร้ายแ เรื่องอ่ะคือ นายกช่วยได้นะ คืออย่างสมมุติว่า อันเนี้ยตามกฎประเทศมันทำไม่ได้ โอเค มาคุยกันอ่ะ ครับพี่ เรามีสตอรี่ประมาณนี้จำเป็นต้องทำผิด ซึ่งมันจะขัดกฎกับประเทศนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย มาปรึกษานายกดูก่อนโอเคนายกอาจจะพิจารณาเป็นเคส by เคสไปว่าโอเคงั้นโอเคสตอรี่อันนี้ทำได้เดี๋ยวนายกไปช่วยณจุดนี้ได้อะไรเงี้ยมันแม้ว่ามันจะผิดกฎข้อนี้อะไรเงี้ยแต่เพื่อคอนเทนต์ไง ใช่เราต้องการจะทำให้เซิร์ฟเราเป็น ใช่ เซิร์ฟคอนเทนต์เพื่อให้ดูแล้วสนุกที่สุดอยู่แล้ว คือ ไง ไม่ใช่ว่ามันผิดแล้วมันทำไม่ได้คืออย่างน้อยมาคุยกันก่อนมาเตรียมกันก่อนนิดนึงอะไรเงี้ย เราปรึกษาก่อนว่ามันได้ไหมแบบนี้มันได้ คือ ไหม คืออย่างอาจูอยากจะมีสตอรี่กับอาเฉินอย่างเงี้ยอ่ะก็แล้วก็มาคุยกับนายกก่อนอ่ะคร่าวๆประมาณนี้อ่ะข้อนี้มันผิดนะโอเคนายกก็จะบอกว่าอันนี้ในส่วนนี้อาจูทำไม่ได้นะแต่อาจูเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยคือแบบมาช่วยหาทางออกกันอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังว่าเฮ้ยอาจูทำไมทำผิดกฎเซิร์ฟได้อะไรเงี้ยคือ หลังจากนั้นก็คือถ้าอาจูทำไปแล้วเงี้ย ผมอยากทำ นายกก็จะบอกเองว่าเขามาคุยกับนายกแล้วนะนายกอนุมัติอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็ทำอะไรอาจูไม่ได้ถูกไหมเพราะว่านายกรับรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนแรกที่ผมคิดเลยนะคือ มันก็มีเรื่องตำรวจมันก็มีไปทำแบบเมื่อวานนะผมผิด ผมก็บอกว่าผิด เพราะว่าผมอะจะไปล่ออุ้มฆ่ามันก็ผิดถูกไหมพี่ ผมเลยเฮ้ยยกเลิกไม่เอาเลิกคิดเลยนะ เพราะว่าเราเป็นตำรวจด้วย ใช่ผมเป็นตำรวจ มัน เข้าใจ หนึ่ง ฉั การ น ที่เป็นตำรว คิ จ ดถึงเธออยู่ ทุกช่วงเวลาที่ จะร้องเพลงหาพ่อมึงเหรอไอจูกำลังเครียดอยู่เนี่ย หายใจเอาเหรอก็ไม่รู้ เพราะมึงเลยไอสัตว์ นั่นแหละ โอ้ยแล้วเหรอกูผิดอะไร ตัด วะ สิน เนี่ย ใจที่ตอนนั้นน่ะก็เลยถ้าลาออกจากตำรวจมันก็น่าจะทำอะไรที่มันดูง่ายกว่านี้ แต่วันเนี้ยผมเรื่องคอนเทนต์กะแบบคือปกติคนที่ทำคอนเทนต์กับพี่แบงค์เนี่ย มันก็คือแบบจะเห่าแต่ในทวิตเตอร์ผมเป็นคนดูที่ดูสตอรี่พี่แบงค์ก่อนนอนทุกวันนะครับ สตรีมเลยแล้วแบบได้แต่เห่าได้แต่พูดในทวิตเตอร์ไม่เจอทีมันไม่สนุกไงผมเลยถ้าเราวันหนึ่งได้เป็นนักแสดงเองจริงๆมันเป็นคนเล่นด้วยมันน่าจะมันแต่พอมาเล่นด้วยแล้วมันหนักกว่า แต่ถ้าจะเป็นนักแสดงต้องไปแคสติ้งก่อนครับแล้วก็ต้องไปเรียนนิเทศด้วย ต้องไปเรียนนิเทศด้วย นั่นแหละเมื่อวานก็บอกพี่พลว่าพี่ถ้าเกิดผิดกฎอะไรพี่เตือนได้ทันทีเลยนะ แบบอย่าให้ผมเผลอทำไปเลยมันไม่ดีไงพี่ อย่างไม่ได้ครับต้องแต่งงานก่อนครับ พี่ก๊อฟเราเหงาอะไรเนี่ย โอเคไปกินข้าวดีกว่า เฮ้ยไอพี่เบนจับโรเมนมันยังไม่ได้ VIP อ๋ เนี่ อย เห็นยัง บอกแล้ว โอเคกินข้าวแล้ว ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย มีโดนยึดยังไม่มียึดไอสัตว์กูใช้รักษา โอเค เกือบ กูปิดโต๊ะไปแล้ว2-3 วันนี้มันไม่มีบอลเงินมีแค่ไหนแค่นั้นนะไอสัตว์ถ้าคนอื่นมีเยอะกว่าอดแดกบอกเลย เกือบแล้ว แต่เกือบแล้วตอนกูแท็กไอ้เฮียจูเกือบโดนยึดไอสัตว์ ต่อจริงเหรอพี่เอาต่อจริงเหรอ ต่อเลยมาขนาดนี้แล้ว ต่ บอกว่า อยู่ โจ ที่ จริงๆ อยู่ที่สามคิว เราอย่าไปสนคำพูดเล็กๆน้อยๆคือต่อให้มันแฮปปี้แค่ไหนก็ตาม ไม่มีอะไรเลยก็ตาม สุดท้ายแล้ว1 ใน 100 1 ในล้านมันมีแค่เพียงคนเดียวเข้าใจปะมันต้องการที่จะแบบทำให้เราแตกแยกหรือทำให้เราหัวร้อนเพราราะว่ามันเห็นว่าเราอ่อนแอมันก็รังแกเราเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอาจูพยายามอย่าไปสนใจครับ ถ้าอาจูแบบแข็งใส่ต่อให้มันด่าเราแค่ไหนก็ตามเรายังหัวเราะเรายังยิ้มก็เรื่องของกูจะเล่นอย่างเงี้ยแม่งผมว่าคนด่ามันจะกลายเป็นหงุดหงิดแทนซะด้วยซ้ำนะจริงๆเหมือนกับเราไปยอมแพ้มันไม่เห็นเราแพ้มันก็รังแกเราเรื่อยๆเข้าใจไหมมันเห็นว่าเวลาด่าแล้วเฮียเวลากูด่าแล้วแม่งมีดราม่าว่ะกูชอบว่ะไอ้เฮียเวลาด่าแล้วแม่งต้องมาคุยกันดูซีเรียสว่ะมีดราม่าว่ะแม่งก็ด่าอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วเมื่อไหร่เราจะไอ้นี่สักที
ดูไอ้แบงค์โดนด่าทุกวันเนี่ย ด่าจนแบบเครียดจนผมข้างหน้าแม่งถ่ายขึ้นไปจนถึงกลางสมองอยู่แล้ว ไอสัตว์นักกรรม อีก บ หน่ อ อย ล เดี๋ยว อีกหน่อยก็คงแบบไม่ขายไม่สตรีมแล้วขายโจ๊กเลยอะยกแมนจูรู้จักปะโทษทีไปกินข้าวแล้วแค่นี้แหละ โอเคตามนั้น พี่แบงค์จะลงยังเนี่ยถ้าพี่แบงค์จะลงก็ ยัง ต ค อ รั บบ พี่ ยัง ก็ได้ ไม่ลงยังไม่ลงเดี๋ยวค่อยไปต่อวันอื่นก็ได้วันนี้ถ้าลมเรามันบูดไปแล้วก็ไปค่อยต่อวัน มัน อื่นก็ ใช่ ได้ มันขาดตอนตรงนี้ไปแล้วไงแต่วันนี้ก็มา เอา เริ่ม จริง ที่ แล้ว เดิ ก็ มแหละ ตัดไปตรงนั้นเลยก็ได้ถ้ามันอารมณ์มันไม่นี่ไปแล้วก็ตัดตรงนั้นไปเลยก็ได้ครับ โอ้ มัน ย จะได้ไม่ วัน เสี เนี้ ย ย เรา ผม ไง ผมมาตาแดงกันประมาณ3 รอบ ครับ ถ้าคนดูอยู่อ่ะมันก็คือคนแดง อืม คนดูอยู่ผมอยู่อ่ะมันจะตาแดง3 รอบปุ๊บแล้วก็กลับเข้ามาใหม่แล้วแบบโดยที่ไม่หลุดแต่ไฟมันตกอ่ะแต่เมื่อกี้มันไม่ตกไงพี่ อืมโคตรเซ็งจริงพี่จะบินวันศุกร์วันเสาร์ไม่ใช่ บินวันเสาร์ครับใช่วันเสาร์ไปฮ่องกงครับไม่อยู่เลยนั่นแหละก็ถ้าวันนี้อารมณ์มันบูดแล้วก็นั่นแหละก็ตามนั่นแหละครับก็ไว้ก่อนก็ได้หรือว่าตัดจบไปเลยก็ได้แล้วแต่เราอะ โอเคได้แต่ เอาที่เราโอเคครับจะได้ไม่ต้องอึดอัดใจหรือว่าอะไรที่แบบมันต้องมาทั้งทำต่ออะไรอย่างเงี้ย โอเคครับโอเค โอเคครับตามนั้นเลยครับผม ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ ได้ครับ